ในโอกาสเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2569 คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทซินเทคได้ร่วมกันจัดพิธีไหว้ตามธรรมเนียมเพื่อเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความเป็นสิริมงคลแก่บริษัทและบุคลากรทุกคน บริษัทขอส่งความปรารถนาดีมาอย่างทุกท่าน ขอให้ปีใหม่นี้นำพาความสุข ความสำเร็จ และความก้าวหน้าในทุกด้าน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สุขภาพแข็งแรง มั่งคั่ง มั่นคงตลอดปี